อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงโดยเพจแมนยูสู้ตายรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเซาท์แฮมป์ตันพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งขันที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียมครับวันเสาร์ที่ 23 กันยายนเวลา 3 ทุ่มตรงตัวผู้เล่นที่ไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ของทั้ง2ทีมครับเซาท์แฮมป์ตันต้องรอเช็คสภาพความฟิตของชาลีออสตินเพียงรายเดียวครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนจะยังไม่มีมาโกสโรโฮและซลาตันอิบราฮิโมวิชครับที่อยู่ในช่วงเรียกความฟิตส่วนปอป็อกบาเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมครับเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านของมาริซิโอเปริกิโนมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นเฟรเซอร์ฟอสเตอร์กองหลัง4คนมีเซดิกโซเลสเวสลีย์ฮูดเวกิลฟานไดและไรอันเบอร์ธานครับตัวรับวาง2คนครับมาริโอเรมิน่ากับโฮริโอโรเมอูครับตัวลูก3คนมีดูซานทาดิสสตีเฟนเดวิสและเนธานเรดบอนส่วนหน้าเป้าเป็นเชนลองทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโจเซ่มูรินโญ่ครับมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดคาครับกองหลัง4คนมีอันโตนิโอวาเลนเซียเอริกบายี่ฟิลโจและแอชลีย์ยังตัวรับวาง2คนครับเนมันย่ามาติชกับมาริยานฟลายนี่ส่วนตัวลูก3คนมีฮวนมาต้าเฮริกบาคิติยาแล้วก็มาคัชแรดฟอร์ดหน้าเป้าเป็นโรเมลูลูกากูผู้เล่นในเกมนี้ได้แก่เครกพอลสันผลการ5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมในทุกถ้วยทุกรายการครับเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านนั้นชนะ2เสมอ1แพ้2ครับนัดล่าสุดบุกไปเก็บชัยชนะที่เซลเฮิร์สพาร์คของคริสตัลพาเลซมาด้วยสกอร์1-0ครับจากประตูชัยของสตีเฟนเดวิสในช่วงต้นเกมส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ5นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1ครับเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ตันที่โอลด์แทราฟฟอร์ดในศึกคาราบาวคัพไป4-1ครับผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมใน8ครั้งหลังสุดครับในทุกถ้วยทุกรายการเซาท์แฮมป์ตันชนะ2ครั้งเสมอกัน2ครั้งแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ4ครั้งครับนัดล่าสุดที่แมนยูปราชัยต่อเซาท์แฮมป์ตันเกิดขึ้นที่สนามโอลด์แทราฟฟอร์ดในเดือนมกราคมปี2016ครับแพ้ไปด้วยสกอร์0-1ซึ่งตอนนั้นเป็นหลุยส์ แฟนเกาเขาผู้จัดการทีมคนก่อนคุมทีมอยู่เกมเป็นความทรงจำนัดล่าสุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเซาท์แฮมป์ตันคือเกมชิงชนะเลิศศึก EFL คัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วเล่นที่เวมบลีย์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป3-2ครับจากประตูชัยช่วงท้ายเกมของซลาตันอิบราฮิโมวิชครับเกร็ดน่ารู้ก่อนเกมนำมาฝากแฟนเพจแมนยูสู้ตายครับมาริซิโอเปริกิโนครับผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของเซาท์แฮมป์ตันเริ่มคุมทีมนักบุญในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกครับผลงานหลังผ่านรายการอย่างเป็นทางการ6นัดครับชนะ2เสมอ2แพ้2ครับยิงได้เพียง4ประตูเท่านั้นครับ3ประตูแรกเกิดขึ้นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่2พบกับเวสต์แฮมครับและอีกประตูคือเกมเอาชนะคริสตัลพาเลซในนัดล่าสุดครับเปรเยกิโนนั้นมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาก่อนหน้านี้แล้วครับเคยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมให้กับราฟาเอล เบนิเตสครับสมัยที่ราฟานั้นคุมลิเวอร์พูลเมื่อปี 2008 ครับมาดูทางฝั่งโจเซ่มูรินโญ่กันบ้างครับคุมทีมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันตลอดอาชีพการคุมทีมไปแล้ว10นัดก่อนหน้านี้ครับชนะ6เสมอ3แพ้1ครับการปาชัยนัดเดียวเกิดขึ้นในการคุมเชลซีเดือนตุลาคมปี 2015 ครับแพ้ด้วยสกอร์3-1ครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ผู้จัดการทีมในตอนนั้นของเซาท์แฮมป์ตันคือโรนัลด์ คูมันครับเซาท์แฮมป์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นแข่งขันพร้อมกับคู่ของแมนซิตี้พบกับคริสตัลพาเลซครับในสัปดาห์นี้ทั้ง2ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ครับต้องพยายามคว้าชัยชนะด้วยกันทั้งคู่ครับเพื่อรักษาบัลลังก์จ่าฝูงต่อไปทีมนักบุญเล่นในถิ่นเซนต์แมรี่ของตัวเองครับต้องดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีต้องติดตามว่าทีมไหนจะทำผลงานได้ดีกว่ากันครับลุ้นและเชียร์ฟุตบอลคู่นี้ไปพร้อมๆกันเซาท์แฮมป์ตันพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งขันวันเสาร์เวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยหากชื่นชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย